กลับมารวมกลุ่ม หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง ผมจะนำเอง ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน